สวัสดีครับนี่ครับพี่น้องนี่วันนี้ฝนตกครับพี่น้องเอ้ยฝนตกวันนี้ผมว่าจะกี่ยางนี่ครับเนาะมาช่วยกันเด้อวันนี้ครับเรากำลังเริ่มใหม่นะครับเนาะฝนตกกี่ยางเด้อปากมันจิตเด้อครับเนาะเดี๋ยวคนข้างเนาะครับมันทดสอบก่อนทดสอบปุ๋ยนะครับพี่น้องเอ้ยเนาะฝากไปนะครับพี่น้องเอ้ยฝากไปติดตามเป็นไลน์มือคนใจแล้วอย่างขายครับเนาะและฝากไว้คนฟังเนาะมาไปก็เลยฝันพี่น้องขายยุกไก่นี่ก็จะไปขายยุบ้านหนองม่วงครับพี่น้องได้ขึ้นเป็นบ้านช่องผมที่ถ่ายคลิปไปอีกครับเนาะถ่าย2 คลิปเหมือนนี้ครับพี่น้องรถส้มในจังหวัดใดคอมเมนต์กันได้ครับเนาะไปไปเข้าลุยน้ำกันลุยน้ำกันพี่น้องนี่ครับผมนี่ครับเองทำเองไก่พี่น้องคือนะย่างไปไก่ย่างเดินไปไก่มา
อย่างคนเดียวเลยเนี่ยครับเสียงต้องขึ้นกันเลยปลาหอนครับนะครับลุยน้ำกันพี่น้องเลยนี่ลุยน้ำกันมายกไก่ครับส้มอากาศเย็นสบายนะครับอันนี้เป็นอย่างไรเลยเนาะมาเดี๋ยวเลยทำเข่าเนี่ยพี่น้องฝนตกท่านนี้ให้น้องเรื่องกันเรื่องกันเดี๋ยวจะจบเกมก็จะบอกกันป่ะไปงับ
องเอ้ยไปเก็บเลยแล้วห้ามเก็บแล้วก็ใส่สอบดอกให้ไม่ปานนี้นะพี่น้องเอ้ยน้องค่อยๆทำไปเนาะตามบอกเนาะมือนี่ราคาเท่าไหร่เนาะนกพี่น้องขายโอ้แข็งอุ่นคู่นึงก็เต็มคู่เดียวนะเต็มพอดีได้สอบนึงนะโอ้มีตับตาน้อยเอาอีกสอบนึงโอ้ยหาทางขึ้นห้องน้องไงเดี๋ยวผมให้รับส้มกันไปเอาดีละครับนี่แหละสอบที่2ครับน้องเอ้ยเรียกแถวนึงครับในขั้นนี้ยันมีอยู่พี่น้องเอ้ยผมนะงานบ้านงานแห้งทั้งสั้นผมมีคนเรียนเห็นผมมีตามที่เจ้าของหลายอย่างนานเดียวผมเนาะนี่ผมทำคลิปมาเนี่ยอ่ะอย่างแถวสุดท้ายครับนี่แถวสุดท้ายแล้วปลาเฮาให้มันแล้วเสร็จแล้วกันพี่น้องเอ้ยปะขึ้นแล้วครับกลับบ้านได้กลับบ้านขาย
เนาะคุณเห็นว่าครับหมายครับเยี่ยมไปจัดทำมันเสร็จเรียบร้อยฝนก็ตกจัดเสร็จแล้วมันนี่น้องเอ้ยมันนี่ไว้รถเอาขี่อ่างใช้รถใหญ่ใช้รถอย่างเงี้ยรถที่อัพรถยามแบบพอใส่ครับพี่น้องพอหยอกวันนี้ให้2 คลิปน้องเอ้ยเนาะฝากไว้น้ำเนอะคลิปที่ 2เดินทางไกลทั้งคลิปเลยบ้านม่วงตำบลปทุมปีอำเภอซ่องดาวจังหวัดสกลนครเนาะข้าวฟ้าร์มหมดเลยพี่น้องเอ้ยมีไก่เดินทางโอ้อยากตาวะมันแรงมาก็เป็นรอคุณเหลืออยากใส่กระสอบพี่น้องแล้วคุณละนักไปเหมือนครับพี่น้องเอ้ยอีกซ้อมนึงผมถ่ายครับตามไปนี่หมานบอกพี่น้องครับโพสอยู่ผมนะครับไกลๆครับพี่น้อง